ครับมาติดตามคลิปดังใน YouTube นะครับเป็นคลิปทหาร3นายช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับเป็นทหารที่ขับเรือบริการรับส่งพี่น้องประชาชนแต่ว่าไม่ยอมรับเงินเรือนี้เป็นเรือส่งฟรีไปติดตาม YouTube ครับชาวบ้านจะให้ตังค์นะคะก็ไม่ได้รับไว้ขอบคุณค่ะไม่ยอมรับขอบคุณค่ะครับและนี่ก็คือตัวเป็นๆของพลทหารทั้ง3นายที่อยู่ในคลิปยอดนิยมในขณะนี้นะครับคลิปทหารไม่ยอมรับสตังค์นะครับเป็นคลิปที่ได้รับความนิยมมีผู้คลิกเข้ามาชมถึง 170,000 คนครับจะไปไหนครับมีประชาชนคนไหนจะเข้าไปทางทองนะครับยืนรองั้นเลยครับเดี๋ยวเรือไปรับครับตรงนั้นมันจะตื้นกว่าฟรีครับของทหารฟรีอยู่แล้วครับไปบิ๊กซีนะครับพลทหารแดงผลัด1ทั้ง3นายก็คือพลทหารทวีศักดิ์ธรรมคามเป็นชาวพระโขนงกรุงเทพพลทหารสถาพรนิยมคุณเป็นชาวอุบลราชธานีและพลทหารอาทิตย์เกิดผลเป็นชาวบุรีรัมย์และคนที่นำเงินสีน้ำใจใส่กระเป๋าคืนผู้ประสบภัยก็คือพลทหารทวีศักดิ์ก็คือผมไปรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลขาเขาเย็บมาโดนน้ำไม่ได้ผมก็รับมาส่งที่ใต้สะพานคอปลานี่ครับก็คือพี่เขาไม่มีอะไรจะให้ครับเขาบอกว่ามันเป็นสีน้ำใจไงผมรับไม่ได้ครับเราทำเพื่อประชาชนครับทำด้วยใจครับประมาณ400-500ได้ครับวันนั้นพลทหารทั้ง3นายจะเข้าเวรขับเรือรับส่งผู้ประสบภัยย่านแจ้งวัฒนะสลับกับเพื่อนๆผัดละ12ชั่วโมงทำหน้าที่รับส่งประชาชนตลอด24ชั่วโมงก็รู้สึกดีใจและก็รู้สึกปลื้มใจครับที่ได้มาช่วยเหลือประชาชนเห็นประชาชนเดือดร้อนพวกเราก็ได้ออกมาช่วยกันก็รู้สึกภูมิใจครับก็ดีใจที่ได้มาช่วยประชาชนที่ไม่ว่าก็แค่เห็นรอยยิ้มของประชาชนก็ดีใจแล้วครับคนใช้บริการเรือรับส่งก็อุ่นใจเมื่อมีทหารคอยดูแลความปลอดภัยขอเป็นกำลังใจแต่พี่ๆน้องๆทหารที่ปกป้องประเทศและยังมาช่วยประชาชนคือผมพูดง่ายบอกว่าขอบคุณแทนประชาชนทั้งหลายเรือทหารเป็นเรือรับส่งฟรีตลอด24ชั่วโมงเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาผู้ประสบภัยถูกซ้ำเติมถูกเอาเปรียบจากคนชอบฉวยโอกาสเก็บค่าโดยสารเรือแพงหากคุณผู้ชมเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมต้องการความช่วยเหลือจากทหารสังกัดกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่11รักษาพระองค์ที่รับผิดชอบพื้นที่ถนนแจ้งวัฒนะติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์0845403233 ตลอด24ชั่วโมงครับดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพเชิงชายวางอุ่นเรื่องเด่นเย็นนี้รายงานครับ